ความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นแต่ก็เป็นสิ่งที่น้อยคนจะยอมมองตรงๆตอนที่1คนเรามักลืมความตายคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตราวกับว่าจะไม่มีวันตายมัวแต่ยุ่งกับการแสวงหาความสุขความสำเร็จความมั่นคงจนลืมไปว่าทุกสิ่งที่เรามีวันหนึ่งต้องวางหมดบ้านเงินทองตำแหน่งลูกหลานไม่มีอะไรที่พาเราไปได้เลยนอกจากจิตของเราเท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดมีสติระลึกถึงความตายอยู่เสมอผู้นั้นชื่อว่าไม่ประมาทการเตรียมตัวตายจึงไม่ใช่เรื่องของคนแก่แต่เป็นเรื่องของผู้มีปัญญาเพราะเราไม่รู้เลยว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่มันอาจจะมากก่อนที่เราจะพูดคำถัดไปด้วยซ้ำตอนที่2ความตายไม่ได้น่ากลัวหากเข้าใจมันสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความตายแต่น่ากลัวตรงที่จิตยังไม่พร้อมจะตายถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความยึดความโกรธความหลงตอนตายจิตก็จะถูกแรงกรรมเหล่านั้นดึงไปสู่ภพภูมิที่มืดแต่ถ้าจิตสงบเบาวางได้ไม่ยึดถือถึงร่างกายจะดับไปแต่ใจจะไปในทางสว่างหรือแม้กระทั่งไม่ต้องไปเกิดอีกเลยดังนั้นการเตรียมตัวตายที่แท้จริงคือการเตรียมจิตให้พร้อมก่อนที่ร่างกายจะดับตอนที่3เตรียมจิตอย่างไรให้พร้อมขั้นที่1ระลึกถึงความไม่เที่ยงทุกวันให้ฝึกระลึกว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปทั้งคนที่เรารักของที่เราชอบแม้แต่ร่างกายนี้ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะถ้าเรายอมรับความไม่เที่ยงได้ใจก็จะเริ่มคลายจากการยึดถือขั้นที่2ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะเพราะความตายอยู่ใกล้กว่าที่คิดอดีตก็ผ่านไปอนาคตก็ยังไม่มาสิ่งเดียวที่เรามีคือปัจจุบันขณะนี้การรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจการระลึกว่าตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่คือการฝึกอยู่กับความจริงที่ไม่เที่ยงอย่างสงบขั้นที่3ฝึกปล่อยวางทีละน้อยเริ่มจากของเล็กๆเช่นความคาดหวังความไม่พอใจเมื่อใจเริ่มเห็นว่าทุกอย่างผ่านไปเองได้จะค่อยๆรู้วิธีปล่อยสิ่งใหญ่เช่นความยึดในตัวตนวันหนึ่งจิตจะเห็นชัดว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของเราเลยขั้นที่4ทำความดีเป็นพื้นฐานของจิตเพราะจิตที่ทำดีเป็นนิจจะไม่กลัวตายให้หมั่นทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนาแต่สำคัญที่สุดคือทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะอยากได้ผลตอบแทนเมื่อบุญกลายเป็นพื้นนิสัยจิตจะอ่อนโยนและสว่างในยามสุดท้ายตอนที่4ผลของการเตรียมตัวก่อนตายเมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิตถ้าเราฝึกจิตไว้ดีจิตจะไม่ดิ้นไม่กลัวไม่หวงสิ่งใดจะเห็นความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนภพเปลี่ยนสภาพเหมือนคนที่ถอดเสื้อเก่าแล้วสวมเสื้อใหม่หรืออาจจะพ้นจากการต้องสวมเสื้ออีกเลยในทางพระพุทธศาสนาจิตขณะตายจุติจิตสำคัญมากเพราะเป็นจิตที่จะนำเราไปสู่ภพใหม่ดังนั้นถ้าเราฝึกให้จิตดีอยู่เสมอไม่ว่าตายเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องกลัวเลย